สวัสดีครับในโลกของการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุเนี่ยนะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือการมีสัญญาณที่ดีที่สุดเสมอแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในเทคนิคที่เจ๋งมากๆในการไปให้ถึงจุดนั้นนั่นก็คือการ stack สายอากาศครับซึ่งมันเป็นเหมือนศิลปะในการเปลี่ยนสายอากาศธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยครับฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆใช่ไหมครับว่าเอะสายอากาศ2ต้นมันก็ต้องดีกว่าต้นเดียวสิจริงไหมบอกเลยครับว่าคำตอบเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับและนี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้โอเคครับเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานกันก่อนเลยว่าด้วยการตามล่าหาสัญญาณที่ดีกว่าไอ้ที่เรียกว่าการสแต็กเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าพูดกันแบบง่ายๆเลยนะครับการสแต็กสายอากาศก็คือการเอาสายอากาศตั้งแต่2ต้นขึ้นไปมารวมกันแล้วทำให้มันทำงานสอดประสานกันเป็นระบบอาร์เรย์แค่ชุดเดียวครับเหมือนเป็นการรวมพลังกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมนั่นเอง ทีนี้เป้าหมายหลักของการทำแบบนี้ก็คือการเพิ่มอัตราขยายหรือที่เรียกกันว่าเกณฑ์ครับซึ่งวิธีการก็คือเราจะบีบมุมการแพร่กระจายคลื่นให้มันแคบลงลองนึกภาพตามนะครับเหมือนเราเอาเลนส์มาบีบแสงให้เป็นลำเดียวเลยหลักการเดียวกันเป๊ะๆครับเรากำลังทำสิ่งเดียวกันกับพลังงานคลื่นวิทยุเพื่อให้มันเข้มข้นแล้วก็พุ่งตรงไปยังทิศทางที่เราต้องการได้ดียิ่งขึ้น แล้วคำถามคือทำไมเราต้องสแต็กสายอากาศด้วยล่ะครับข้อแรกเลยนะคือมันทำได้จริงมากกว่าการไปพยายามสร้างสายอากาศยากิขนาดยักษ์แค่ต้นเดียวครับลองคิดดูสิครับว่าการจะเพิ่มอัตราขยายให้ได้เท่าตัวด้วยสายอากาศต้นเดียวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความยาวบูมเป็น2เท่าซึ่งเอาเข้าจริงมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับในทางกลไกแต่การสแต็กจะช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันด้วยโครงสร้างที่ยังพอจัดการได้แล้วที่สำคัญเลยคือมันทำให้เราควบคุมรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นได้แบบเหนือชั้นเลยครับ เอาละครับมาดูกันที่แนวคิดหลักๆของมันกันบ้างว่าทำไมผลลัพธ์ที่ได้มันถึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การเอาของ2ชิ้นมาบวกกันตัวเลขมหัศจรรย์ที่คนในวงการพูดถึงกันบ่อยๆเลยก็คือ3 ดซิเบลครับนี่คืออัตราขยายสูงสุดตามทฤษฎีที่เราจะได้จากการเพิ่มจำนวนสายอากาศเป็น2เท่าซึ่งมันก็หมายถึงการเพิ่มกำลังส่งที่มีประสิทธิภาพขึ้นเป็น2เท่าเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่น่าสนใจมากๆในหลักการนี้ก็คือรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นสุดท้ายของ Array เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการนำรูปแบบของแต่ละต้นมาบวกกันตรงๆนะครับแต่มันเกิดจากการผสมผสานกันระหว่าง Element Factor หรือก็คือรูปแบบของสายอากาศเดียวๆถึงต้นกับ Array Factor ซึ่งก็คือรูปแบบที่เกิดจากการจัดเรียงตัวของสายอากาศทั้งหมดทั้งระยะห่างและรูปทรงพูดง่ายๆกว่านั้นก็คือรูปแบบสุดท้ายเนี่ยมันคือการเอารูปแบบของสายอากาศแต่ละต้นมาคูณหรือปรับแต่งด้วยรูปแบบของการจัดเรียงอีกทีนึงครับพอเราเข้าใจหลักการแล้วนะครับการตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งแรกที่ต้องเลือกก็มาถึงนั่นก็คือจะสแต็กในแนวตั้งหรือว่าแนวนอนดีตรงนี้แหละครับคือจุดที่ต้องเลือกทางเดินเชิงกลยุทธ์เลยการสแต็กในแนวตั้งเนี่ยมันจะบีบลำคลื่นในแนวตั้งให้แคบลงซึ่งเหมาะมากๆสำหรับการสื่อสารระยะไกลภาคพื้นดินหรือ DX เพราะมันจะรวมพลังงานไว้ในมุมต่ำๆขนานกับขอบฟ้าครับในขณะที่การสแต็กในแนวนอนจะบีบลำคลื่นในแนวนอนให้แคบลงแทนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าลำคลื่นดินสอหรือ pencil beam ซึ่งเหมาะกับการปฏิเสธสัญญาณรบกวนและเล็งเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆอย่างการสื่อสารกับดวงจันทร์หรือ EME ครับแต่ก็นะครับในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรือได้มาฟรีๆอยู่แล้วการสแต็กเองก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่ซ่อนอยู่เหมือนกันครับจากตัวเลขในฝัน3 dB ที่เราคุยกันเมื่อกี้พอเอาเข้าจริงอัตราขยายที่เราได้จริงๆมักจะอยู่ระหว่าง 2.5 ถึง 2.9 dB เท่านั้นครับซึ่งความแตกต่างนี้มันก็เกิดขึ้นจากปัจจัยการสูญเสียต่างๆในโลกแห่งความเป็นจริงนี่แหละครับแล้วปัจจัยพวกนี้มีอะไรบ้างก็มีตั้งแต่ mutual coupling หรือก็คือการที่สายอากาศมันคุยกันเองนะครับกวนกันไปมามีการเสื่อมสภาพของรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นแล้วก็มีการเกิด creating lobes พูดง่ายๆคือมีลำคลื่นส่วนเกินที่ไม่ต้องการโผล่มาด้านข้างซึ่งนอกจากจะทำให้พลังงานสูญเปล่าแล้วมันยังไปรับสัญญาณรบกวนเข้ามาได้ง่ายขึ้นด้วยไปจนถึงการสูญเสียในระบบสายน้ำสัญญาณเองอีกครับและทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงหัวใจของการออกแบบเลยครับนั่นก็คือศิลปะแห่งการหาระยะห่างที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดมันมีคำพูดหนึ่งในวงการที่ผมว่าจริงมากๆเลยครับเขาบอกว่าระยะห่างที่เหมาะสมที่สุดในการสแต็กคือการประนีประนอมเสมอครับมันไม่ใช่การหาตัวเลขที่ถูกต้องแค่ค่าเดียวแต่มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างเป้าหมายต่างๆที่บางทีมันก็ขัดแย้งกันเองเรามี2แนวทางหลักๆครับ Under stacking คือการจงใจลดระยะห่างลงเพื่อให้ได้รูปแบบที่สะอาดขึ้นลดการรับสัญญาณรบกวนแม้จะต้องยอมเสียอัตราขยายไปบ้างก็ตามซึ่งแบบนี้จะเหมาะกับการรับสัญญาณอ่อนๆครับ
ในทางกลับกัน overstacking คือการเพิ่มระยะห่างเพื่อเค้นอัตราขยายสูงสุดออกมาให้ได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยโหลดที่ไม่พึงประสงค์ที่สูงขึ้น ซึ่งแบบนี้จะเหมาะกับการใช้งานที่เน้นการส่งเป็นหลักครับ ถ้าอยากจะเห็นภาพให้ชัดสุดๆไปเลยนะครับเราต้องไปดูเคสที่มันโหดที่สุดของการสแต็กยางกี่กัน นั่นก็คือการส่งสัญญาณสะท้อนดวงจันทร์ครับ การสื่อสารแบบ EME หรือ Earth Moon Earth เนี่ยนะครับ มันมีการสูญเสียของสัญญาณในเส้นทางที่มหาศาลมากครับ มากกว่า 250 เดซิเบล โอ้โห มันเป็นความท้าทายที่โหดหินมากๆ ที่ต้องการระบบสายอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ ในการรับสัญญาณที่มันอ่อนมากๆแบบนี้นะครับอัตราขยายอย่างเดียวไม่พอครับตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดเลยคืออัตราส่วน G ส่วน T ซึ่งก็คืออัตราส่วนระหว่างเกณฑ์หรือความสามารถในการขยายสัญญาณเทียบกับ System Noise Temperature หรือก็คือสัญญาณรบกวนในระบบของเราเองการมีค่า G ส่วน T ที่สูงก็เหมือนกับการมีหูทิพย์เลยครับที่สามารถแยกเสียงกระซิบเบาๆออกจากเสียงรบกวนรอบข้างได้แล้วไอ้เสียงรบกวนที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนรู้ไหมครับก็มาจากพื้นดินร้อนๆรอบตัวเรานี่แหละครับซึ่งสายอากาศอาจจะมองเห็นหรือรับคลื่นรบกวนนี้เข้ามาผ่านทางไซด์โลบหรือโลบด้านข้างของมันนั่นเองและนี่คือจุดที่ปรัชญาการออกแบบมันพลิกเลยครับจากที่เคยถามว่าจะทำยังไงให้โลบหลักมันใหญ่ที่สุดกลายเป็นจะทำยังไงให้โลบที่ชี้ไปยังพื้นดินมันเล็กที่สุดนี่คือการยอมสละอัตราขยายสูงสุดไปเล็กน้อยเพื่อให้ได้รูปแบบที่สะอาดขึ้นและลดการรับสัญญาณรบกวนจากพื้นดินซึ่งจะส่งผลให้ค่า GT โดยรวมดีขึ้นอย่างมหาศาลครับเห็นไหมครับว่ากระบวนการออกแบบระบบสแต็กมันเลยต้องเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ครับเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายการใช้งานให้ชัดเจนก่อนจากนั้นเลือกกลยุทธ์ว่าจะสแต็กแนวตั้งหรือแนวนอนต่อด้วยการตัดสินใจประนีประนอมเรื่องระยะห่างและสุดท้ายก็คือการออกแบบระบบป้อนสัญญาณอย่างรอบคอบที่สุดถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะครับประเด็นสำคัญที่อยากให้จำก็คือการสแต็กเป็นเทคนิคทางวิศวกรรมที่ทรงพลังมากครับมันไม่ใช่แค่การบวกกันง่ายๆมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เพื่อแลกเปลี่ยนระหว่างอัตราขยายและคุณภาพของรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นการเลือกระหว่างแนวตั้งกับแนวนอนก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราและการออกแบบที่ดีที่สุดก็คือการสร้างสมดุลระหว่างปัจจัยต่างๆเพื่อสร้างระบบที่สมบูรณ์ขึ้นมาครับสุดท้ายเนี่ยผมขอทิ้งคำถามมาให้คิดกันเล่นๆนะครับว่าสุดยอดงานวิศวกรรมเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือการค้นหาความสมบูรณ์แบบหรือมันคือศิลปะแห่งการประนีประนอมที่สมบูรณ์แบบกันแน่ครับ